ครับสวัสดีครับผมสวัสดีวันดีๆนะครับผมเดี๋ยวหมดหน้าฝนก็จะเป็นหน้าหนาวครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับจะเป็นตัวมาใหม่นะครับผมตัวนี้พี่บิ๊กเลยครับผมรอมานานแล้วนะครับตัวนี้คือ16ช็อตนะครับผม4นิ้วนะครับผมอันนี้บอกเลยว่ายังสวยยังโดนเนี่ยตัวนี้4นิ้วครับอันนี้คือพี่บิ๊กเลยนะครับมาใหม่ปีนี้ครับเดี๋ยวพาไปชมครับบอกเลยว่าสวยคุ้มแน่นอนเดี๋ยวพาไปชมครับ